สวัสดีครับผมโนตโซไซตี้นะครับวันนี้ก็ขับเจ้า XADV 750นะครับไปน้ำตกเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับไป2คัน4คนนะครับก็ไปกับ Suzuki V Storm นะครับ1คันแล้วก็ผม XADV 750 1คันนะครับ2คัน4คนนะครับวันนี้กะว่าจะไปเล่นน้ำเขาชะเมานะครับจังหวัดระยองนะครับเย็นๆบรรยากาศเย็นๆช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วก็กลับนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับฝนไม่น่าจะตกนะครับวันนี้ พอดีว่าเสียงไมค์จากกล้องโกโปรนะมันดังแก้ไม่หายสักทีนะครับเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่ก็ไม่หายนะครับก็เลยต้องตัดเสียงออกบางช่วงนะครับแล้วก็บางช่วงก็อาจจะเบานะครับเพราะว่าเสียงไมค์มันดังมันเหมือนเป็นตะกั่วเป็นอะไรที่มันขยับเขยื่อนตลอดเวลานะครับบางครั้งก็หายบางครั้งก็ไม่หายนะครับแก้ไม่ได้สักทีก็เลยต้องตัดเสียงออกบ้างนะครับเลยเอาคลิปที่ขับรถยาวๆชิวๆมาให้ดูนิดเดียวนะครับเพราะว่าเสียงไมค์จากกล้องมันดังนะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดไปที่น้ำตกเลยนะครับ ท่านไปสูงอ่ะจากไหน2,000 เมตร2,000 เมตรโอ้โหไม่ได้ใกล้ๆนะเอาขนมป่ากินได้ไหมโอ้แค่เดินเข้ามาก็เย็นแล้วนะนอนแถวนี้ก็ได้นะไม่มีใครรบกวนนะต้นไม้ใหญ่ปันดี อ้าวเนี่ยปูเสื่อนอนตรงนี้ร่มรื่นเลยนี่นี่เหรอต้นอะไรอ่ะต้นไทรเป็นเสือเลยอ่ะเออเอาไหมล่ะเขาจะว่าไหมล่ะยุงด้วยหลับเพลินน่ะยุงดิโอ้โห2 กิโลมันต้องมีบันไดเลื่อนแล้วแหละเนาะยังไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยนายเห็ดเนี่ยนายเห็ดในป่าอุทยานเขาจะว่าไหมเขาไม่ว่าหรอกเขาจับเขาจะจับไหมเอาเราไปหาเห็ดเลยทำไมน้ำแห้งอ่ะไม่ใช่ใช่ไหมสุก2 กิโลเนี่ยเราต้องเซฟแบตแล้วแบตมีก้อนเดียวด้วยเรื่องมันบีบตอนที่ตัวยังเริ่มได้ยินเสียงน้ำรอบอืมๆมีชั้นไหนชั้นหนึ่งเลย แต่คนชั้น4น่าจะคนเล่นเยอะดูท่าดูทรงแล้วนะมันไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วมันเป็นชั้นน่าจะเป็นชั้นที่สวยแล้วมั้ง มีชั้นเหนือเป็นรูลึกๆเลยไม่น่าจะใช่ชั้นนี้หรอกเดินไปดูไหม ไม่เป็นไรนู่นนะ นี่อ่ะชั้นหนึ่ง เดินเริ่ม มีทอดเข้าตาให้เรา เราลืมเอาไอ้นะกย เล่นก่อน เพราะว่ามีคนมีตา ถ้ามีคนน้อยคุณไปดูนะวงน้อยพอเนี่ยเอาแค่นี้ได้ ตา คนเท่าไหร่นะคนครึ่งประเทศเหรอ 80%คนเล่นปลาอะไรกัน ปลาพวง ฮะ ปลาพวง ปลาพวงข้างนี้ไม่มีคนนะนี่เห็นไหมตรงนี้ไม่มีคนเป็นการอะไร ตรงนู้นน่ะ ตรงสลานะ น้ำมา ก็แล้วนั่นคือแรก น้ำตกสายขะเมา เขาไม่เอาของกินขึ้นไปหรอกมั้ง เขาเหรอ นี่เขาฝากไว้นะ เอ้าจบ เขา ให้ ไม่เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปทั้งหมด อ๋อ ถ้าจะอยู่ก็อยู่แถว หน้าประกันเต็นท์ก่อนมาวันศุกร์ถ้ามาวันเสาร์คนเยอะครับผมวันเสาร์ถ้าคนน่าจะเยอะวันเสาร์คนเยอะแต่ถ้าเราไม่มาก่อนทิพย์ก่อนโอ้แต่ถ้ามาตอนเย็นกว่าจะถึงถ้าไปทุ่ม2 ทุ่มไม่เราก็ลาวเสาร์เลยอ๋อลาวตอนนี้นะตอนจริงๆใคร จริงๆเนี่ยลูกค้าที่ยืนกดพวงอ่ะนี่รู้อ่ะเอาพวง
างขึ้นน้ำตกเขาชะเมาน้ำแข็งไหลเยอะหน้าไหลทางเลยพี่เขาบอกว่าข้างหน้ายังมีเยอะข้างหน้ายังไหลเป็นทางอีกเยอะใช่เหรอใช่ไม่เมื่อกี้หยุดนี่อยู่ที่เขาไงจะถึงแล้วเนี่ยเล่นโทรศัพท์เล่นใหม่
เป็นอะไร ลังอยู่แล้วไปไม่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้4 โมงแล้ว4 โมงอุทยานน่าจะปิดแล้วนะครับไม่ให้เข้ามาแล้วก็คือใครที่อยู่ด้านในก็คือให้เดินออกแล้วครับ4 โมงเย็นเพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดทริป1 วันนะครับ ไปกลับนะครับมาจากสมุทรปราการมาแล้วระยองนะแล้วก็กลับมีน้ำไหลผ่านตรงเส้นทางเดิน
แกผ้าอาบกันเลยทีเดียว เห็นต้นไม้ต้นยางแล้วต้นยางกล่องต้นใหญ่มากโอ้เราอย่าไปเรียก ฮิฮู้ เขาปิด เขาปิด4 โมง นะเขาปิด5 โมงไม่ใช่หรอ 4 โมงเขาไม่ให้เข้ามาแล้วฮู้ร้อน ต้องดูคนเลือกดูมาหรอก